วัสดีจ้าทุกคน พาทุกคนมาแซ่บอีกแล้วกับแกงฟักอ่อนใส่ไก่ด้วยจ้าเพิ่งจะปิดเตาเมื่อกี้ร้อนๆอยู่เลยสดน้ำร้อนๆกันจ้าเราก็จะมาตักใส่ถ้วยเนาะซี่โครงด้วยไปกินแซ่บๆกันจ้าร้อนๆอยู่เลยน้ำชอบสดน้ำร้อนๆกับข้าวสวย